วัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้คลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับระเบิดนำวิถีแฟบที่ถูกเรียกว่าระเบิดปีศาจของรัสเซียในสงครามยูเครนซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยกองทัพรัสเซียได้รับชัยชนะทางยุทธวิธีโดยเราจะมาเริ่มต้นกันที่การปรากฏตัวของระเบิดทางอากาศแม้ว่าพัฒนาการของเครื่องบินจะเริ่มขึ้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ได้ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงสงครามไปอย่างสิ้นเชิงเครื่องบินสามารถทิ้งระเบิดจำนวนมากลึกเข้าไปในพื้นที่หลังแนวรบของศัตรูได้เป็นอย่างดีทำลายโรงงานอุตสาหกรรมที่สำคัญโรงงานผลิตอาวุธและโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งที่สนับสนุนการทำสงครามกล่าวคือระเบิดที่ถูกทิ้งจากเครื่องบินได้ทำให้แนวคิดเกี่ยวกับเรื่องแนวหน้าและแนวหลังหมดความหมายลงและนำไปสู่แนวคิดของสงครามแบบสงครามรวมในการทำสงครามแม้ว่าระเบิดทางอากาศประเภทนี้จะมีความแม่นยำน้อยกว่าอาวุธนำวิถีความแม่นยำสูงแต่ก็มีข้อดีคือสามารถทำลายล้างได้ในวงกว้างด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่าสถานที่แสดงให้เห็นถึงอานุภาพอันน่าสะพรึงกลัวของระเบิดทางอากาศในช่วงแรกๆได้อย่างเด่นชัดที่สุดก็คือเมืองเกอร์นิกาในสเปนและเมืองเดสเตนในเยอรมนีในวันที่ 26 เมษายน 1937 เวลา 16:30 น.เครื่องบินทิ้งระเบิดไฮเคิลของกองพลคอนดอร์ซึ่งนาซีเยอรมนีส่งไปช่วยเหลือกองกำลังฝ่ายฟังโกในสเปนได้ทิ้งระเบิดจำนวนมหาศาลลงบนเมืองเล็กๆที่ชื่อเกอร์นิกาส่งผลให้พลเมืองเสียชีวิตประมาณ 1,000 คนซึ่งคิดเป็น1 ใน 3ของประชากรในเมืองและมีผู้บาดเจ็บอีกประมาณ 800 คนและเหตุการณ์นี้เองทำให้ปิกัสโซซึ่งรู้สึกโกรธแค้นอย่างมากได้วาดภาพอันมีชื่อเสียงที่ชื่อเกอร์นิกาเอาไว้และในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 1945 พันธมิตรได้ทำการโจมตีเมืองเดสเตนของเยอรมนีอย่างหนักต่อเนื่องนาน 2 วันจนสร้างความเสียหายถึง 90% ของตัวเมืองและพลเรือนเสียชีวิตถึง 30,000 คนซึ่งเหตุการณ์นี้ได้ฝังรอยแห่งความโหดร้ายและความมืดมนของสงครามไว้ทีนี้เรามาดูกันว่าระเบิดทางอากาศมีกี่ประเภทและแต่ละประเภทเป็นอย่างไรแตกต่างกันตรงไหนกันบ้างค่ะระเบิดทางอากาศสามารถแบ่งออกได้เป็น4ประเภทหลักทีนี้เรามาดูประเภทแรกกันค่ะประเภทแรกก็คือระเบิดไม่นำวิถีหรือที่เรารู้จักกันในชื่อระเบิดโง่ดัมบอมซึ่งเป็นระเบิดที่ใช้กันมากที่สุดในบรรดาระเบิดทางอากาศใช้ในการโจมตีเป้าหมายหลากหลายเช่นโรงงานอุตสาหกรรมถนนสะพานรันเวย์และฐานทัพโดยทั่วไปแล้วระเบิดนี้จะมีน้ำหนักแตกต่างกันไปเช่น100 250 500 1,000 และ 2,000 ปอนด์และปริมาณวัตถุระเบิดที่บรรจุอยู่ภายในจะคิดเป็นประมาณ 50% ของน้ำหนักรวมของระเบิดปัจจุบันระเบิดไม่นำวิถีเป็นที่รู้จักกันดีที่สุดคือระเบิดตระกูล MK80 ที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาซึ่งพัฒนาขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่ 2มีการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อลดแรงต้านของอากาศโดยเฉพาะระเบิดชนิดนี้ใช้กับเครื่องบินรบจากเรือบรรทุกเครื่องบินซึ่งมีการใช้ตั้งแต่สงครามเวียดนามและพัฒนาเป็นระเบิดที่มีปีกพิเศษเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตีแบบลาดตระเวนในแนวราบและโจมตีแบบดิ่งลงต่อมาประเภทที่ 2 คือระเบิดลูกปลายหรือคัสเตอร์บอมซึ่งออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายหลายจุดพร้อมกันในครั้งเดียวระเบิดทั่วไปนั้นมีประสิทธิภาพในการทำลายเป้าหมายที่คงที่แต่มีข้อเสียคือรัศมีการทำลายล้างไม่กว้างเมื่อเทียบกับน้ำหนักของระเบิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่เหมาะสำหรับการโจมตีที่กระจายตัวอยู่ในบริเวณกว้างเช่นกองกำลังยานพาหนะและฐานปฏิบัติการซึ่งเป็นที่มาของการพัฒนาระเบิดชนิดใหม่คัสเตอร์บอมแม้ว่าจะมีอานุภาพทำลายล้างน้อยกว่าระเบิดทั่วไปแต่กลับมีความสามารถในการทำลายในพื้นที่วงกว้างได้อย่างรวดเร็วเพราะบรรจุลูกระเบิดย่อยจำนวนมากภายในทำให้สามารถทำลายพื้นที่กว้างได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อเทียบกับระเบิดทั่วไปที่มีน้ำหนักเท่ากันตัวอย่างที่โดดเด่นของระเบิดนี้คือ MK20 Lock I2 ภายในระเบิดนั้นมีการบรรจุวัตถุระเบิดขนาดเล็กประมาณ200ชิ้นซึ่งมีขนาดเท่ากับไฟแช็กมีประสิทธิภาพอย่างมากในการโจมตีหน่วยหุ้มเกราะของศัตรูระเบิดรุ่นนี้ได้มีการนำไปใช้ในกองทัพสหรัฐตั้งแต่ปี 1986 และได้ถูกนำมาใช้ในสงครามอ่าวเปอร์เซียในปี 1991 ประเภทที่ 3 คืออาวุธเทอร์โมบาลิกหรือที่รู้จักในชื่อระเบิดสุญญากาศการทำงานของระเบิดประเภทนี้มี2ขั้นแรกจะเป็นการระเบิดขนาดเล็กเพื่อปลดปล่อยส่วนผสมของเชื้อเพลิงและอากาศออกไปในอากาศเหนือเป้าหมายกลุ่มหมอกระเบิดวัตถุระเบิดไปในทุกทิศทางและขั้นที่2จะมีการจุดชนวนระเบิดทำให้เกิดแรงระเบิดดูดอากาศเข้าไปในจุดระเบิดทำให้เกิดคลื่นอัดอากาศที่มีอานุภาพทำลายล้างรุนแรงแผ่เป็นวงกว้าง
นอกจากนี้ผลจากการระเบิดยังอาจทำให้ระบบหายใจของสิ่งมีชีวิตในบริเวณนั้นหยุดชะงักได้อีกด้วยแรงดันที่เกิดขึ้นจากการระเบิดจะแผ่ออกไปในรูปแบบของคลื่นกระแทกผ่านอากาศทำให้ระเบิดชนิดนี้เหมาะสำหรับการโจมตีเป้าหมายที่ยากต่อการทำลายล้างด้วยระเบิดทั่วไปเช่นฐานทัพใต้ดินหรืออุโมงค์เนื่องจากความสามารถทำลายล้างเป้าหมายภายในได้นอกจากนี้เนื่องจากแรงระเบิดแผ่กระจายออกไปในบริเวณกว้างทำให้ระเบิดชนิดนี้มักถูกนำไปใช้ในการกวาดล้างทุ่นระเบิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสงครามอิรักสหรัฐอเมริกาใช้ระเบิดนี้ในการกวาดล้างทุ่นระเบิดที่กองทัพอิรักฝังไว้ตามระยะทางหลายร้อยเมตรและประเภทสุดท้ายคือระเบิดเจาะทะลุซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อทำลายสิ่งก่อสร้างใต้ดินที่แข็งแกร่งระเบิดทะลุทะลวงมีลักษณะภายนอกคล้ายกับระเบิดทั่วไปแต่มีการออกแบบเป็นพิเศษให้มีความสามารถในการทะลุเข้าไปในเป้าหมายที่เป็นสิ่งก่อสร้างใต้ดินโดยเปลือกนอกจะทำจากโลหะหนาเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวของวัตถุระเบิดเสียหายขนาดทะลุผ่านเข้าไปได้ซึ่งจะแตกต่างจากระเบิดทั่วไปที่มีเพียงชั้นเปลือกบางๆโดยเฉพาะส่วนหัวของระเบิดถูกออกแบบให้หนาและแหลมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเจาะทะลุเป้าหมายหลักของระเบิดชนิดนี้คือสิ่งก่อสร้างใต้ดินทุ่นลาดตระเวนและรันเวย์ตัวอย่างที่โดดเด่นของระเบิดประเภทนี้ก็คือ BLU-109 ซึ่งมีน้ำหนัก 2,000 ปอนด์เมื่อรวมเข้ากับชุดนำวิถีด้วยเลเซอร์เพฟเวหรือชุดนำวิถี GPS JDAM แล้ว BLU-109 จะทำให้กลายเป็นระเบิดพิเศษสำหรับทำลายบังเกอร์นอกจากนี้ยังมีระเบิดขนาดใหญ่พิเศษอย่าง GBU-57 ม็อบซึ่งมีน้ำหนักถึง 14 ตันที่พัฒนาขึ้นโดยกองทัพอากาศสหรัฐซึ่งได้นำมาใช้งานในปี 2009 ระเบิดนี้สามารถเจาะทะลุผ่านพื้นดินได้ลึกถึง 60 เมตรและเจาะทะลุผ่านคอนกรีตได้ถึง 8 เมตรอย่างไรก็ตามน้ำหนักที่มหาศาลนี้ทำให้ต้องใช้เครื่องบินขนาดใหญ่พิเศษเท่านั้นที่จะสามารถบรรทุกและใช้งานได้ซึ่งต่อมาทำให้เกิดการปรากฏตัวของระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงเนื่องจากระเบิดนำวิถีในสงครามเวียดนามมีอัตราความสำเร็จในการโจมตีด้วยระเบิดเพียงประมาณ 5% กองทัพอากาศสหรัฐจึงเริ่มพัฒนาระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ในช่วงสงครามเวียดนามในปี 1964 ซึ่งนำไปสู่การสร้างระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์เพฟเวระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ได้เริ่มถูกนำมาใช้งานอย่างแพร่หลายตั้งแต่ช่วงปลายสงครามเวียดนามโดยเฉพาะในการปฏิบัติการไลน์แบ็กเกอร์ 2 ระหว่างปี 1972 ถึง 1973 ซึ่งทำให้อัตราความสำเร็จในการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 48%เพราะเครื่องบินโจมตีสามารถปฏิบัติภารกิจที่ระดับความสูงปลอดภัยโดยพ้นจากระยะการยิงของอาวุธป้องกันทางอากาศของศัตรูและการใช้ระเบิดนำวิถีแม่นยำก็ได้เพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซียในปี 1991 อย่างไรก็ตามในสงครามอ่าวเปอร์เซียข้อจำกัดของระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ก็ปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนนั่นก็คือต้องมีบุคลากรไม่ว่าจะเป็นนักบินหรือหน่วยปฏิบัติการพิเศษบนภาคพื้นดินคอยส่องเลเซอร์ไปที่เป้าหมายอย่างต่อเนื่องจึงจะสามารถทำการโจมตีได้นอกจากนี้สภาวะที่เหมาะสมในการทิ้งระเบิดคือที่ความสูงประมาณ 6,000 ถึง 10,000 เมตรซึ่งเป็นความสูงที่ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศทำงานได้ดีที่สุดทำให้ระหว่างการนำวิถีด้วยเลเซอร์เครื่องบินกลายเป็นเป้าหมายที่น่าสนใจสำหรับขีปนาวุธชนิดนี้และท้ายที่สุดคือสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยเช่นมีหมอกมีเมฆหรือมีควันหนาแน่นก็ส่งผลให้การนำวิถีด้วยเลเซอร์ทำได้ยากขึ้นดังนั้นเพื่อแก้ไขข้อจำกัดเหล่านี้จึงได้มีการพัฒนาJDAMซึ่งเป็นระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงที่ใช้ระบบ GPS JDAMเป็นชุดอุปกรณ์ที่ติดตั้งเข้ากับระเบิด MK80 เพื่อเปลี่ยนระเบิดธรรมดาให้มีความแม่นยำในการโจมตีมากขึ้นคล้ายกับเปลี่ยนระเบิดธรรมดาให้เป็นระเบิดอัจฉริยะโดยชุดอุปกรณ์นี้จะช่วยแก้ไขจุดอ่อนของระเบิดที่ต้องอาศัยการเล็งด้วยเลเซอร์และยังช่วยให้ประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาสามารถนำระเบิดเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนำมาปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการผลิตระเบิดใหม่ในปี 1999 เมื่อระบบนำทางด้วยดาวเทียม GPS ถูกนำมาใช้ในสถานการณ์จริงกองทัพสหรัฐได้พัฒนาระบบการโจมตีแบบ Two Top โดยใช้JDAMที่ใช้ระบบนำทางด้วย GPS และระบบที่ใช้นำวิถีด้วยเลเซอร์และในสงครามอิรักในปี 2003 กองทัพสหรัฐได้พบปัญหาการรบกวนของ GPS ในสนามรบจริงดังนั้นจึงได้พัฒนา JDAM โดยเพิ่มระบบนำวิถีด้วยเลเซอร์เข้าไปร่วมกับระบบนำวิถีแบบเดิมที่ใช้ทั้งระบบ INS และ GPS เรื่องราวเกี่ยวกับการรบกวนสัญญาณ GPS นั้นเราได้ทำการอธิบายละเอียดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ที่ชื่อขีปนาวุธเจซึมถ้าท่านผู้ชมท่านใดยังไม่ได้ดูสามารถกดลิงก์ที่เราแนบไว้ในคอมเมนต์ได้นะคะเพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมค่ะแล้วมาต่อกันเลยนะคะใน
ในขณะเดียวกันกองทัพรัสเซียก็ได้ใช้ LGB ที่พัฒนามาตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตแต่การใช้งานอย่างจำกัดเนื่องจากปัญหาด้านงบประมาณดังนั้นกองทัพรัสเซียจึงยังคงใช้ยุทธวิธีการปล่อยระเบิดแบบไม่นำวิถีจากเครื่องบินซู 25โดยกลยุทธ์การโจมตีทางอากาศขั้นพื้นฐานของกองทัพรัสเซียจึงเป็นการบินเข้าใกล้เป้าหมายในระดับความสูงต่ำที่ประมาณ5กิโลเมตรจากนั้นก็บินขึ้นอย่างรวดเร็วเพื่อยิงจรวดใส่ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็บินต่ำลงอย่างรวดเร็วอีกครั้งเพื่อหลบหลีกการโจมตีตอบโต้แล้วจึงถอนตัวออกจากพื้นที่รบเทคนิคที่เรียกว่า Pop-up Attack นั้นกองทัพอากาศสหรัฐเคยใช้ในช่วงสงครามเย็นมาก่อนแต่ในสงครามอ่าวเปอร์เซียในปี 1991 กองทัพอากาศสหรัฐเปลี่ยนมาใช้วิธีการใหม่ในขณะที่กองทัพอากาศของอังกฤษฝรั่งเศสและอิตาลียังคงใช้วิธีการ Pop-up Attack อยู่ทำให้เครื่องบินของพวกเขาถูกระบบป้องกันทางอากาศของอิรักยิงตกเสียหายเป็นจำนวนมากจากเหตุการณ์นี้เองประเทศเหล่านี้จึงตัดสินใจเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ตามคำแนะนำของสหรัฐโดยหันมาใช้อาวุธนำวิถีที่มีความแม่นยำสูงที่ยิงจากระดับความสูงปานกลางแทนกองทัพรัสเซียซึ่งมียุทธวิธีการใช้ระเบิดแบบไม่นำวิถีมาเป็นเวลายาวนานได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธเป็นหลักในการสนับสนุนด้านการรบในช่วงเริ่มต้นของสงครามในปี 1994 กองทัพรัสเซียที่สูญเสียเครื่องบิน Mi-8 23 ลำ Mi-24 จำนวน 16 ลำ Mi-26 จำนวน 3 ลำ และเฮลิคอปเตอร์อื่นๆ อีก 3 ลำซู 25 จำนวน 6 ลำจากการถูกทำลายด้วยแมนแพดและอาวุธต่อต้านอากาศยานนอกจากนี้ในสงครามจอร์เจียในปี 2008 ซึ่งกองทัพรัสเซียยังคงขาดระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีประสิทธิภาพกองทัพรัสเซียได้สูญเสียซู 25 จำนวน 7 ลำและรวมถึงเครื่องบินที่ระเบิดทางยุทธศาสตร์ Tu-22M3 อีกด้วยและในช่วงต้นของสงครามกับยูเครนในปี 2022 กองทัพยูเครนได้รับระบบป้องกันภัยทางอากาศที่พัฒนามาจากสหภาพโซเวียตรวมถึงแมนแพดจากประเทศตะวันตกส่งผลให้กองทัพรัสเซียสูญเสียเครื่องบินรบถึง 92 ลำการสูญเสียเครื่องบินของรัสเซียในช่วงต้นของสงครามนั้นเกิดจากกองทัพรัสเซียต้องบินลึกเข้าไปยังเขตรบเพื่อใช้ระเบิดแบบไม่นำวิถีโดยมีอาวุธนำวิถีแบบแม่นยำเพียงเล็กน้อยในช่วงเริ่มต้นของสงครามซึ่งส่งผลให้เครื่องบินรบของพวกเขาต้องเข้าไปยังพื้นที่สงครามอย่างเสี่ยงอันตรายหลังจากประสบความสูญเสียอย่างมหาศาลตลอดปี 2022 กองทัพรัสเซียจึงได้ดำเนินมาตรการตั้งแต่ปี 2023 โดยการติดตั้งชุดปรับปรุงความแม่นยำของชุดระเบิดร่อน UMPK เพื่อเปลี่ยนระเบิดธรรมดาทั่วไปให้กลายเป็นระเบิดร่อนเพื่อลดความจำเป็นที่จะต้องบินลึกเข้าไปในเขตรบอย่างเสี่ยงอันตรายอีกต่อไปด้วยการดำเนินมาตรการดังกล่าวทำให้เกิดระเบิดนำวิถีของรัสเซียที่ในขณะนี้กำลังได้รับการเรียกขานว่าระเบิดอสูรหรือแฟบขึ้นมาระเบิดนำวิถีทางอากาศแฟบนั้นเป็นระเบิดที่ติดตั้งชุดอุปกรณ์ UMPK ซึ่งประกอบด้วยชิ้นส่วนประมาณ 5 ชิ้นรวมถึงโมดูลอัจฉริยะที่ต่อเชื่อมกับระบบนำวิถีโดยใช้ดาวเทียม GLONASS ซึ่งเป็นระบบ GPS ของรัสเซียโดยกองทัพยูเครนได้ยึดระเบิดชนิดนี้มาและทำการวิเคราะห์อุปกรณ์ UMPK และพบว่าจุดเด่นอยู่ที่การผลิตจำนวนมากในต้นทุนที่ต่ำเมื่อเปรียบเทียบกับเจดัมที่ใช้ในกองทัพสหรัฐซึ่งต้องถอดส่วนท้ายของระเบิดออกและต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งแต่ชุด UMPK ของกองทัพรัสเซียได้รับการพัฒนาให้สามารถติดตั้งโดยไม่ต้องถอดแยกชิ้นส่วนระเบิดทางอากาศทำให้สามารถติดตั้งได้โดยง่ายไม่จำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์พิเศษหรือทักษะเพิ่มเติมในปัจจุบันรุ่นที่กองทัพรัสเซียใช้งานอยู่ได้แก่ FAB 500 FAB 1000 FAB 1005 และ FAB 3000 โดยตัวเลขที่ตามหลังแสดงถึงน้ำหนักของระเบิดซึ่งรุ่นที่ก่อให้เกิดความเสียหายมากที่สุดต่อกองทัพยูเครนคือ FAB 1005 ซึ่งถูกเรียกขนานในหมู่ทหารของยูเครนว่าอาวุธจากนรกโดยตัวระเบิดมีน้ำหนักทั้งหมดประมาณ 1.5 ตันโดยหัวรบมีน้ำหนักประมาณครึ่งหนึ่งคือประมาณ 700-750 กิโลกรัมระเบิดล่อนที่ติดตั้งชุด UMPK นั้นเนื่องจากไม่มีเครื่องยนต์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จำนวนมากทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบอินฟราเรดทำอะไรไม่ได้มากนะนอกจากการใช้การก่อกวนสัญญาณ GPS รัสเซียใช้ระเบิดนี้มากกว่า 3,500 ลูกในปี 2024 ซึ่งเพิ่มขึ้น 16 เท่าเมื่อเทียบกับปี 2023 ยุทธวิธีที่รัสเซียใช้นั้นก็คือการโจมตีแบบ Pop-up โดยใช้เครื่องบินซู 34บินต่ำก่อนที่จะทะยานขึ้นไปที่ระดับความสูงประมาณ 9,000 เมตรแล้วปล่อยระเบิดลงมาซึ่งแตกต่างจากการใช้ระเบิดทั่วไปตรงที่ใช้ระเบิดร่อนนั่นเอง
เนื่องจากระเบิดล่อนนั้นยิ่งปล่อยจากที่สูงระยะทางในการร่อนก็จะยิ่งมากขึ้นเมื่อปล่อยระเบิดล่อนแฟบจากความสูงที่เหมาะสมระเบิดจะสามารถล่อนได้ไปไกลถึง80กิโลเมตรทำให้เครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียสามารถโจมตีเป้าหมายได้โดยไม่ต้องบินเข้าไปในเขตป้องกันทางอากาศของยูเครนระเบิดแฟบ1,500มีรัศมีการทำลายล้างประมาณ500เมตรเมื่อระเบิดจะเกิดหลุมลึกประมาณ15เมตรและสามารถทะลุทะลวงโครงสร้างคอนกรีตได้ลึกถึง3เมตรทหารยูเครนได้ให้การว่าระเบิดนั้นรุนแรงมากจนทำให้ประตูของอาคารที่อยู่ห่างจากจุดระเบิดตกประมาณ1กิโลเมตรหลุดออกจากบาร์และด้วยค่าความคาดเคลื่อนวงกลมน่าจะเป็นเพียง5เมตรเมื่อเทียบกับรัศมีการทำลายล้าง500เมตรถือว่าระเบิดมีความแม่นยำสูงมากจริงๆแล้วสาเหตุที่กองทัพรัสเซียสามารถใช้ยุทธวิธีนี้ได้ก็เพราะว่ากองทัพยูเครนไม่มีวิธีใดที่จะขัดขวางเครื่องบินทิ้งระเบิดของรัสเซียไม่ให้เข้าใกล้เป้าหมายได้นั่นเองเนื่องจากกองทัพยูเครนได้รับความเสียหายอย่างหนักจากระเบิดร่อนแฟบของรัสเซียพวกเขาจึงเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาส่งเครื่องบินขับไล่ F-16 มาให้เพื่อให้ใช้เป็นการป้องกันอย่างต่อเนื่องถ้าหากกองทัพยูเครนมีเครื่องบินตรวจการล่วงหน้าและเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่ติดตั้งขีปนาวุธ AIM-120 ซึ่งมีพิสัยไกลสุด160กิโลเมตรพวกเขาก็สามารถสกัดกั้นยุทธวิธีของกองทัพรัสเซียได้ในขณะเดียวกันมีรายงานว่ารัสเซียกำลังเพิ่มกำลังการผลิตระเบิดแฟบ 1,500 เป็น2เท่าและเริ่มผลิตระเบิดแฟบ 3,000 จำนวนมากระเบิดแฟบ 3,000 ถือเป็นหนึ่งในระเบิดแบบดั้งเดิมที่ทรงพลังที่สุดของรัสเซียมีน้ำหนักถึง3ตันและหัวลบหนักประมาณ 1.5 ตันออกแบบมาเพื่อทำลายเมืองและท่าเรือโดยระเบิดชนิดนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นตั้งแต่ปี 1946และใช้งานจริงครั้งสุดท้ายคือในสงครามอัฟกานิสถานในปี 1979 โดยกองทัพโซเวียตอย่างไรก็ตามในเดือนกรกฎาคมปีนี้มีการเปิดเผยถึงคลิปวิดีโอที่แสดงให้เห็นกองทัพรัสเซียใช้ระเบิดแฟบ 3,000 โจมตีฐานทัพของยูเครนทำให้ระเบิดนี้กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้งนอกจากนี้ระเบิดล่อน UMPBD 30 SN ที่พัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของแฟบ 250 เป็นลูกระเบิดน้ำวิถีขนาดเล็กคล้ายกับระเบิดล่อน GBU 39 ของสหรัฐอเมริกาลักษณะพิเศษคือสามารถยิงได้ทั้งอากาศยานและภาคพื้นดินโดยมีปีกพับได้และเครื่องยนต์เจ็ตขนาดเล็กติดตั้งบนเสาอากาศที่มีระบบนำทาง INS พร้อมโมดูลโคเมตา M ขนาด150 กรัมซึ่งถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้กับโดรนขนาดเล็กอย่างออรัน 10 และ 30 ที่สามารถรับกับสัญญาณ GPS ของรัสเซียเป็นเสาอากาศที่มีความทนทานสูงต่ออาวุธสงครามอิเล็กทรอนิกส์ UMPBD 30 SN ได้รับการพัฒนาให้สามารถใช้งานได้กับเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องของรัสเซียเช่น 9A524 Tornado และ BM30 และกำลังถูกใช้งานอยู่ในปัจจุบันในสงครามยูเครนระเบิดล่อนนำวิถีราคาถูกประเภทนี้ค่อนข้างยากที่จะป้องกันด้วยระบบป้องกันภัยทางอากาศดังนั้นจึงมีความสำคัญมากขึ้นในการครองความเป็นเจ้าเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามที่มีอาวุธทางอากาศเหล่านี้เข้าใกล้ในระยะ 60-70 กิโลเมตรและท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับระเบิดชนิดนี้และระเบิดชนิดนี้จะช่วยรัสเซียได้มากน้อยอย่างไรเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะหากชมแล้วชอบเนื้อหาที่อัดแน่นด้วยสาระแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและสมัครสมาชิกกันนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดหัวใจเขียนคอมเมนต์เพราะทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการหาข้อมูลและทำคลิปแบบนี้ต่อไปค่ะขอบคุณมากๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ